คำว่านิยมนี่มันจะยึดอยู่กับเวลาแต่ละช่วงมันจะมีความนิยมที่ต่างกันแสดงว่าถ้าเราไม่มีนิยมมันก็มีโอกาสที่จะไม่เกี่ยวกับเวลาและอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเวลาเนี่ยมันมีนัยยะของคำว่า timelessอาจารย์ก็พาเข้ามาอย่างห้องทำงานแล้วนะครับอาจารย์ ครับห้องทำงานโอเคครับเดี๋ยวเราช่วยกันเปิดคนละ ได้ บาน ครับเชิญเลยครับครับต้องถามอาจารย์ว่าทำไมถึงเลือกให้ห้องทำงานมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตอนที่ออกแบบเข้าใจว่าพอเป็นสถาปนิกเองเนี่ยพื้นที่ห้องทำงานต้องมีความสำคัญเพราะใช้เวลานานนะครับอาจารย์มีการคิดในเรื่องการออกแบบยังไงบ้างครับเราวางห้องทำงานไว้ตรงนี้เพราะตอนเมื่อกี้เข้ามาใช่ไหมจากส่วนนั่งเล่นแล้วก็มาส่วนอีกเรือนก็ private หน่อยอันนี้ก็จะเห็นว่าเราเดินข้ามสะพานมาก็เข้ามาส่วนที่เรียกว่า private ที่สุดละนะฮะแล้วกลางคืนเมื่อกี้เรามีเปิดประตูเข้ามาเราก็ล็อกประตูนี้ได้อีกทีนะก็เหมือนเป็นประตูเป็นถ้าปัจจุบันก็เป็นสวีทใช่ไหมเป็นสวีทของเรานะครับก็เลยวางไว้ตรงนี้เพราะตรงนี้ก็อยู่ใต้ห้องนอนของเรางั้นกลางคืนเราก็ขึ้นอยู่ของเราภายในไม่อยู่ข้างนอกแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วน private ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆเดิมทั้งนี้ทั้งหมดยังเป็นสวนอยู่อย่างที่ว่าสวนหมากเพราะฉะนั้นตรงนี้มองวิวไปนี่จะเป็นสวนหมดเลยก็อยากอย่างที่เราเปิดประตูนะเข้ามาก็เห็นสวนเมื่อเรานั่งทำงานในสวนตลอดเวลาครับก็เลยวางเอาไว้ตรงนี้ครับแล้วตอนที่อาจารย์ทำงานครับปกติก็คือจะเปิดก็จะเปิดฮะแล้วก็แต่โต๊ะเราไว้นี่เพราะทางนี้ก็ยังมีเป็นธรรมชาติอยู่เราก็มองด้วยครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามอาจารย์คือเรื่องของบันไดขึ้นไปสู่ชั้น2ครับก็จะเห็นว่าภายนอกเนี่ยจะมีบันไดที่พาขึ้นไปชั้น2ได้ถือเป็นบันไดภายนอกนะครับแล้วก็ส่วนภายในก็จะเป็นบันไดนี้นะครับเป็นบันไดวนขึ้นไปทำไมถึงเลือกให้มีเป็นบันได2จุดนะครับก็ข้างบนคือห้องนอนใช่ไหมฮะจริงๆบันไดนู้นบันไดหลักนะฮะแล้วคราวนี้อาจารย์ก็คิดว่าถ้าดึกๆแล้วอ่ะมืดนะบางทีเราก็ถ้าจะขึ้นห้องนอนแบบสงบไม่ต้องออกไปดูธรรมชาติแล้วเนี่ยก็มีบันไดภายในไว้สักตัวหนึ่งมันก็สะดวกดีตอนที่อาจารย์ออกแบบบันไดเนี่ยครับคือมีแนวคิดยังไงบ้างครับคงหลายอย่างนะและสิ่งที่หนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คืออันนี้คงเป็นความเป็นคนไทยของเราก็รู้สึกว่าอะไรที่อยู่กับธรรมชาติได้มากที่สุดเราก็พยายามนะส่วนไหนที่อย่างเช่นถ้ามีห้องนี้มีหนังสือเยอะๆอย่างนี้มันจะอยู่ธรรมชาติแดดลมมากมันก็ไม่ได้ก็เก็บไว้ในห้องใช่ไหมแต่ในส่วนบางส่วนเช่นระเบียงทรานซิชันคอร์ดยาร์ดพวกนี้ส่วนใดก็ตามที่เราคิดว่าเชื่อมกับธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดโดยไม่รบกวนความปลอดภัยไม่รบกวนการใช้งานไม่รบกวนอะไรเราก็พยายามนะแล้วบันไดที่อยู่ภายนอกพอเราใช้อย่างเงี้ยมันก็เป็นซิมโบลิกอย่างหนึ่งของบันไดที่เชื่อมกับธรรมชาติมันก็ไปสะท้อนเมมโมรีที่เป็นไทเนสอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีหลายมีนิ่งในตัวมันนะครับแต่เป้าหมายหลักของอาจารย์ก็คืออยากให้เป็นบันไดที่อยู่กับธรรมชาติและอีกอันหนึ่งก็คือมันอยู่ทิศตะวันออกเนี่ยมันทำตัวเป็นที่บังแดดให้ห้องนี้ด้วยถ้าแก๊ปหันไปดูมันจะบังแดดให้นิดๆโอเคครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาขึ้นไปชั้น2นะครับได้ครับจริงๆห้องนี้จะเห็นโครงสร้างชัดเจนเลยครับอาจารย์ข้างบนเป็นพื้นสำเร็จแล้วก็ใช่ก็เป็นพื้นสำเร็จก่อนขึ้นมีห้องน้ำเล็กๆด้วยนะเผื่อเราใช้งานได้ครับผมขอเข้าก่อนได้ไหมครับได้เลย
ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าถึงมุมเมื่อกี้ที่เราขึ้นบันไดวนมาครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ขึ้นจากห้องทำงานมาใช่ไหมฮะแล้วก็จะเจอสะพานอันหนึ่งนะฮะซึ่งสะพานนี้ก็จะเชื่อมห้องนอนนะฮะแล้วก็ออกมาที่ระเบียงนี้นะฮะแต่ตอนขึ้นมาเสร็จเนี่ยเราก็มีกระจกบานใหญ่อยู่อันแต่ก็ไม่ใช่ความสำคัญมันคือพอขึ้นมาปุ๊บเราก็อยากจะดูวิวดูสวนนะครับก็จะเป็นเหมือนรูปภาพที่ใหญ่หน่อยครับนะฮะทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่กึ่งกลางของตัวเรือนใช่ไหมอาจารย์ใช่แล้วก็จะแยกออกเป็น2ฝั่งซึ่งฝั่งนี้เป็นห้องนอนส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็นห้องอาบน้ำแต่งตัวครับอาจารย์มีการออกแบบทั้งส่วนของห้องนอนและห้องน้ำไว้ยังไงบ้างครับก็ตรงไปตรงมาพอขึ้นมาข้างบนก็เหมือนเป็นสวีทอย่างที่ว่าครับนะคือสวีทชุดนี้ก็ตั้งแต่ประตูเก่าบานนั้นนะฮะเข้ามาก็ทำงานขึ้นมาเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องอาบน้ำแต่งตัวเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสวีทนั้นชั้น2ก็จะเป็น private ทั้งฟลอร์แบ่งด้วยคอร์ทยาร์ดนั่นก็จะมีคอร์ทยาร์ดเล็กๆนะฮะซึ่งตัวนี้เป็นบานเฟียมแล้วก็ปิดได้นะจริงๆมีที่อาบน้ำนอกบ้านนะมันพอปิดบานเฟียมกระจกฝ้า2ฝั่งก็เป็นคอร์ท private แล้วก็อาบน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น transition ละนะฮะที่ให้ลมจะสังเกตตอนนี้เรายืนก็จะมีลมอยู่นั่นทุก transition ที่เราแยก space ออกเนี่ยให้เป็น space ที่เชื่อมกับท้องฟ้าเนี่ยมันจะช่วยให้เกิด ventilation ด้วยนะแล้วเราก็สัมผัสกับลมสัมผัสอะไรต่างๆครับคือถ้าเทียบกันกับชั้น1เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกก็คือก็จะเป็นพื้นที่ส่วนที่อาจจะกินข้าวจะเดินด้านหลังนะก็จะมีพื้นที่ transition คล้ายๆกันอันนี้ก็พื้นที่นั้นอยู่ข้างล่างอันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนครับแล้วก็อย่างลักษณะของระเบียงแบบนี้ครับมันก็จะมีความเหมือนอาจจะยื่นไปในส่วนนิดนึงใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ด้านหลังเองก็มีเหมือนกันนะครับใช่ยื่นเข้าไปในเพื่อให้เราไปดูแล้วก็สัมผัสกับสวนได้ครับใช่ไหมครับจริงๆส่วนตัวผมก็ยังคงชอบลักษณะพื้นที่แบบตรงนี้นะครับคือถ้าเป็นบ้านหลังอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่แบบนี้มากั้นถ้าเป็นห้องนอนก็จะห้องนอนกับ walk-in closet ห้องน้ำเชื่อมกันเลยครับซึ่งมันก็ทำให้เราได้ออกมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมุมนี้เองนะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ในคลิปหรือในรูปภาพอะไรที่เห็นผมก็เป็นมุมที่ผมเองก็ชอบและเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับรวมไปถึงมุมจากบันไดภายนอกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่สามารถมานั่งพักผ่อนได้ครับอย่างวิธีการที่คิดลักษณะของมุมภายนอก outdoor แบบนี้เนี่ยผมเองก็มีคำถามว่าสุดท้ายเราได้ใช้งานจริงหรือเปล่าด้วยครับเพราะอย่างบ้านผมเองก็ได้ครับสมมติมีระเบียงแบบเนี้ยแต่บางครั้งระเบียงนี้เราก็ไม่ได้ไปใช้งานมันกลับไม่น่าใช้ใช่ไหมครับอาจารย์พอมันจริงๆแล้วอย่างอย่างผมมาบ้านอาจารย์ผมรู้สึกเลยว่าถ้าผมอยู่บ้านอาจารย์นะโหตรงนั้นผมได้นั่งแน่ๆผมใช้แน่ๆอันนี้ผมก็ได้ใช้แน่ๆครับอันนี้ก็ถูกต้องเลยครับทุก element ที่ architect เลือกนี่เราเลือกใช่ไหมฮะสมมติแก๊ปก็เลือกอาจารย์ก็เลือกทุกคนก็เลือกนะเลือกมีระเบียงตรงนู้นเลือกมีเสาตรงนี้อะไรต่างๆในความเข้าใจสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบใดก็ตามที่มันไม่มีความหมายมนุษย์จะไม่ค่อยชอบเพราะมันจะแสดงถึงความสิ้นเปลืองแสดงถึงความไม่จำเป็นแต่พอมีองค์ประกอบที่สร้างขึ้นมาเช่นระเบียงตรงนี้ระเบียงตรงนั้นแล้วมันมีความหมายความหมายในที่นี้ก็คือแน่นอนพาร์ทนึงคือมีประโยชน์เมื่อเกิดอย่างนั้นเกิดขึ้นแสดงว่ามันมาด้วยเหตุผลที่มีลอจิกมันมี reason คือสัดส่วนคำว่า ratio นี่มันรากเดียวกันกับเหตุผลเพราะมันมีเหตุผลเนี่ยมนุษย์โดยธรรมชาติเราจะพยายามตามหาเหตุผลและเข้าใจธรรมชาติตลอดเวลาถ้าเราเข้าใจยากมันก็ยากนะมันก็อาจจะไม่มีคุณค่าแล้วมันก็อาจจะไม่งามด้วยแม้ว่ารูปมันสวยเหลือเกินแต่เราไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเราก็จะลืมมันไปดังนั้นในสถาปัตยกรรมก็เหมือนกันมนุษย์จะตามหาสิ่งที่ตัวเองเข้าใจมันจับต้องได้แล้วมันก็จริงมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่คนสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันไม่จริงทุกคนก็รู้สึกเช่นเดียวกันดังนั้นเวลาการออกแบบเราก็ต้องคิดถึงความจริงนะครับถูกต้องครับเพราะเราต้องเลือก
ให้จริงที่สุด ครับ แล้วคนก็จะสัมผัสสิ่งนั้นได้เอง แล้วให้อาจารย์พูดถึงการออกแบบหลังคาของบ้านหลังนี้ครับของอาจารย์คือจริงๆผมจะเห็นว่ามันมีทั้งเรื่องของการเลือกใช้วัสดุแล้วก็มีเรื่องของ proportion ที่แบบมีเคยไปอ่านข้อมูลที่อาจารย์บอกว่าจริงๆมันต้องมีการดีไซน์ proportion ให้หลังคามันคลุมลงมาหน่อยเพื่อที่จะทำให้ชั้น2มันดูไม่สูงโปร่งเกินไปเรื่องหลังคาใน tropical คงเป็นศาสตร์ที่ละเอียดลึกซึ้งพอสมควรเบื้องต้นวัสดุนี่เป็นวัสดุมาตรฐานอุตสาหกรรมล่ะก็ไม่รั่วแน่นอนนะการทำหลังคาอาจารย์ว่าข้อแรกเลยที่อาจารย์จะคิดและทุกคนก็คิดก็คือทำหลังคาที่มันไม่รั่วให้ค่อนข้างแน่นอน 100% นะฮะซึ่งอันนี้ผ่านมา20ปีแล้วก็คือไม่เคยเกิดการรั่วเลยใช่ไหมยังไม่เคยรั่วครับไม่เคยรั่วแล้วอย่างถ้ามันจะรั่วเนี่ยมันมักจะเกิดจากเรื่องของสโลปอะไรอย่างนี้ป่ะอาจารย์หรือเป็นเรื่องของการติดตั้งของช่างเนี่ยก็มีทั้ง2อย่างนิดหนึ่งคือวัสดุใช่ไหมฮะที่เราเลือกถ้าวัสดุมันเป็นวัสดุที่เป็นแฮนด์เมดเนี่ยเราก็ต้องใช้การออกแบบช่วยเช่นสโลปที่มันชันนิดหนึ่งเพื่อให้น้ำฝนมันไหลไปเร็วนะแล้วก็มีวิธีเทคนิคการมุงอะไรต่างๆซึ่งก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วัสดุที่เลือกแล้วก็องศาด้วยนะครับองศาก็สำคัญนะก็ถ้า2อย่างนี้ในเบื้องต้นได้ถ้าถัดมาก็คือหลังคาละรูปแบบของมันถ้าหลังคาที่มีรอยต่อมันก็มีโอกาสสมมติเอามีมาชนกันหมุนสูงเตี้ยกินกันกัดกันอะไรพวกนี้มันก็จะมีโอกาสตามรอยต่อนั่นแหละนั้นถ้ายิ่งลดรอยต่อให้น้อยที่สุดเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะรั่วน้อยลงครับแล้วอย่าง proportion ที่อาจารย์บอกว่ามันควรจะคลุมลงมาเท่าไหร่ดีนะมันมีคำว่า proportion นี่มี2อย่างใน architecture นะโดยเฉพาะเรื่องหลังคาคือ1อันที่เรามองจากข้างนอกแล้วมองเข้ามาข้างในนะองศาของมันระยะความยาวอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งองศาของมันก็อย่างที่บอกอย่างน้อยก็อันนึงก็วัสดุใช่ไหมแล้วก็ให้กันน้ำไม่ให้รั่วก็ใช้องศาแล้วก็องศาในการมองอันนี้อาจารย์อาจจะขออนุญาตไม่พูดเพราะมันอาจจะต้องใช้เวลานะส่วนอีกอันหนึ่งหลังคามันเป็นสิ่งที่รับรู้จากภายในเพื่อกันแดดและกันฝนใช่ไหมคราวนี้หลังคายังไงถึงจะกันฝนกันแดดได้ดีอย่างตรงนี้ที่เราดูเนี่ยยื่นออกทางนอนนี่น่าจะได้เกือบ3 เมตรนะทางเอียงนี่ก็มากกว่านั้นนะที่มันยื่นเยอะก็สายฝนมันก็จะออกมาไกลตัวผนังเราหน่อยดังนั้นความฝันอันนี้เป็นความฝันส่วนหนึ่งของเด็กเล็กๆใน tropical ซึ่งอาจจะคล้ายกับอีกหลายคนก็คือตอนฝนตกหนักๆมันเย็นดีเราไม่อยากปิดหน้าต่างดังนั้นอันเนี้ยเราเปิดหน้าต่างได้แล้วฝนตกยิ่งหนักเราก็ยังเปิดได้ไม่สาดเข้ามาเพราะไม่งั้นอาจารย์บางทีตอนเด็กๆฝนตกผมก็วิ่งปิดหน้าต่างรอบบ้านข้างนอกเย็นเราอยู่ข้างในร้อนนะเพราะฉะนั้นการยื่นชายคาเนี่ยอาจารย์คิดว่าไม่ต้องกลัวเนาะใน tropical ยื่นออกไปให้การฝนนะแล้วอีกอันหนึ่งพอมันยื่นไปแล้วมันมีปลายชายคาที่มีระดับต่ำลงมาสักนิดนึงให้อาจจะอยู่เหนือระดับตาหรืออยู่เหนือตัวเราสักนิดเดียวพออย่าไปไกลนะฮะเพราะว่าในเรื่องความร้อนโดยทั่วไปมันมาจากท้องฟ้าใช่ไหมพระอาทิตย์แล้ววิธีคำนวณแสงอาทิตย์และความร้อนเนี่ยในสูตรเลยนะก็จะคำนวณที่ half sky คือครึ่งฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าหลังคามันเหมือนใส่หมวกแก๊ปเราจะปิดครึ่งฟ้าบนถ้าเราปิดครึ่งฟ้าบนได้โซล่าเรดิเอชันมันก็ลดลงแล้วมันก็จะเย็นขึ้นทั้งเซนเซชันคือความรู้สึกที่ไม่เห็นแกลและทั้งฮีทจริงๆเพราะนั้นชายคาถ้ามันคุ้มลงมาหน่อยเนี่ยมันก็จะช่วยเราในมิตินั้นด้วยครับแล้วเห็นอาจารย์มีเล่าให้ผมฟังว่ามันมีมิติเรื่องของการที่หลังคามาอยู่ใกล้ตัวเราที่เราสามารถสัมผัสได้หรือแม้กระทั่งการที่เรามีโอกาสได้เห็นหลังคาเนี่ยครับมันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ได้จะมีในทุกๆหลังนะใช่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องมนุษย์กับสถาปัตยกรรมแล้วนะฮะความว่าการรับรู้
เอลิเมนต์ต่างๆหลังคามักจะเป็นองค์ประกอบที่อยู่สูงสุดใช่ไหม ครับ แล้วมันก็จะอยู่ไกลเรานะฮะคราวนี้ถ้าเราสามารถเอาสิ่งที่เหมือนจะแตะต้องยากเนี่ยหรือสัมผัสยาก ครับ มาอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็อาจจะรู้สึกมหัศจรรย์นะดีใจเรือนไทยทุกหลังก็เป็นอย่างนั้นนะที่มีหลังคาออกจากเรือนใช่ไหม ครับ มันก็เตี้ยลงมาตรงพาลัยก่อนออกลานเนี่ย ครับ ก็แตะหลังคาได้หมด ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อหลังคานี้เราแตะได้เนี่ยคนไทยก็เชื่อมโยงเมมโมรีและประสบการณ์นั้น ดังนั้นถ้าหลังคาเราแตะได้มันก็มีความเป็นไทยยึดอยู่กับองค์ประกอบนั้นด้วยเหมือนกันทำให้เราอาจจะชอบมันง่ายหน่อย ครับ เพราะมันคุ้นเคยเหมือนกินส้มตำน้ำพริกอะไรพวกนี้ ครับแล้วอย่างหลังคาบ้านอาจารย์ทำไมถึงต้องมีส่วนตรงปลายที่เป็นแบบเปิดเปลือยๆอย่างเงี้ย อันนี้มี2ประเด็นนะประเด็นที่1ก็คือกรองแดดเพิ่มความยาวของชายคาแล้วก็ลดน้ำหนักเพราะมันมีกระเบื้อง ครับ แล้วมันก็ยังไงก็ช่วยเชดดิ้งได้อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็อาจจะกรองน้ำฝนไม่ให้มันลงรุนแรงมากนะฮะ ครับ แล้วก็นั่นก็เป็นนัยยะของประโยชน์ของมันอีกอันหนึ่งก็เป็นนัยยะของความงามด้วยนะก็อยากให้ตั้งใจเวลาเขียนก็สัดส่วนที่มันอ่อนโยนลงสักนิดนึง ครับ นะครับก็มีสองอย่าง ครับอยากจะให้อาจารย์พูดถึงห้องนอนอาจารย์สั้นๆครับจริงห้องนอนอาจารย์จะมีจุดที่น่าสนใจคือฝ้ามันจะมีการเล่นเปลี่ยนระดับใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่นอนเนี่ยอาจารย์จะเหมือนมีเป็นม่านปิดไปด้วยแล้วก็จริงๆพื้นที่นอนถือว่าฝ้าไม่ได้สูงเท่าไหร่ครับเล็กมากเลยเราเหมือนเข้าไปอยู่ในถ้ำนะคนเราอาจจะตอนนอนจะชอบไม่รู้แต่ตัวอาจารย์ชอบที่มันอบอุ่นแล้วโคซี่เล็กๆนะแล้วห้องส่วนกลางก็สูงหน่อยคล้ายๆห้องนั่งเล่นเมื่อกี้นะอาจจะเตี้ยกว่านิดหน่อยแต่ก็สูงโปร่งเพราะเราก็ใช้กิจกรรมปกติใช่ไหมนั่งดูทีวีเขียนอ่านหนังสืออะไรต่างๆแต่พอเข้าไปตรงส่วนนอนเนี่ยส่วนนอกก็จะปิดหมดไปอยู่ในพื้นที่เพดานแค่สักเมตรกว่าเพราะฉะนั้นต้องก้มหัวหน่อยลงแล้วก็ยกตังขึ้นมาแล้ววางเตียงลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเป็นเหมือนถ้ำเล็กๆที่เราเข้าไปขอพักผ่อนนะและที่สำคัญพอมันเล็กทั้งหมดในแอร์มันก็นิดเดียวครับทั้งบ้านตอนกลางคืนก็เปิดแอร์แค่ตรงจุดนั้นเล็กเดียวเป็นอีกหนึ่งวิธีการคิดที่ผมว่าก็เหมือนเป็นการคิดกลับกันกับอย่างบางที่ห้องนอนสูงๆเลยเตียงใหญ่ๆกว้างๆใช่ไหมครับแต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปว่าอย่างบางทีเรามีพื้นที่ใต้บันไดแล้วบางคนก็ทำเป็นเอาโซฟาไดเบดไปวางหรือทำเป็นพื้นที่นอนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เราอยากจะซุกตัวไปนอนอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยนัยยะหนึ่งก็มีความหมายอย่างนั้นเหมือนกันครับก็ถือเป็นพื้นที่ที่สเปซถือว่าน่าสนใจแล้วก็ชวนให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับอาจารย์ช่วงท้ายก็อยากจะถามคำถามอาจารย์ที่เป็นแบบในมุมมองในภาพรวมครับอาจารย์ครับอาจจะเริ่มจากคำถามนี้เลยที่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้ครับก็คือเวลาจะสร้างบ้านสัก1 หลังนะครับอาจารย์ควรจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรกๆต้นๆหรืออะไรที่เราห้ามลืมคิดถึงเลยครับอาจารย์ก็น่าจะเป็นตัวเรานะตัวเจ้าของเองนะเราก็ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราชอบอะไรจริงๆนอกจากตัวเราแล้วก็คนที่จะมาอยู่กับเราใช่ไหมฮะแล้วก็นอกนั้นพอคำนึงตรงนี้มันก็จะมีปัจจัยเพิ่มมาเองแหละเยอะแยะว่าต้องการไม่มีชอบรถไม่ชอบรถมีรถกี่คันมันก็คือเกิดจากปัจจัยที่มาจากคนที่มาอยู่ด้วยกันทุกคนใช่ไหมครับอันนั้นอันที่1อันที่2ก็คือสถานที่ซึ่งแน่นอนซึ่งตอนต้นเราได้คุยกันว่าวิธีเลือกก็อาจจะที่เราชินอยู่ตั้งแต่เด็กใกล้ๆกันหรือใกล้ที่ทำงานใช่ไหม2ประเด็นนี้ก็จะช่วยให้เราตัดสินใจในเชิงกายภาพแล้วก็การใช้งานของมันได้นะซึ่งก็มันก็จะมีความดีของมันละหมายความว่ามันมีประโยชน์ใช่ไหมฮะแล้วก็ธรรมชาติใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยกันว่าใน tropical เราอยู่ใ
คือจะใช้คำว่า tropical ก็ได้แต่จริงๆมันเป็นหลักของการอยู่อาศัยทั่วโลกมั้งอาจารย์ว่าเพราะเมืองหนาวเขาอาจจะไม่ใช้คำว่า tropical แต่ว่าเขาก็ต้องคิดว่าถ้าหนาวแล้วเขาจะอยู่กับธรรมชาติยังไงใช่ไหมหรืออยู่หรือปิดมากหน่อยครับเพื่อไม่ให้มันหนาวของเราก็เปิดมากหน่อยเพื่อไม่ให้มันร้อนแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยเอาปัจจัยของธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวเนื่องครับแล้วอีกอันหนึ่งอาจจะพูดไปในเชิงที่เราเป็นสถาปนิกแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าเวลาคนจะเลือกซื้อของอะไรถ้าของมันดีเท่ากันใช้งานได้เท่ากันราคาเท่ากันเนี่ยเราก็คงเลือกของที่สวยกว่าเพราะฉะนั้นความงามก็น่าจะมีผลให้เราคิดถึงมันนะทั้งความงามที่เราเห็นด้วยตาใช่ไหมวัสดุสัดส่วนอะไรต่างๆนอกจากนั้นก็เป็นความงามที่อยู่กับตัวเราใช่ไหมว่าเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันรู้สึกจิตใจปลอดโปร่งดีอยากอยู่กับบ้านเราทั้งวันทั้งคืนนะแต่ว่าปัจจัยเหล่านี้น่าจะช่วยให้เราเมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วเราก็อยากอยู่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าคนจะสร้างบ้านนะครับเขารู้สึกว่าแล้วเขาจะเลือกสไตล์ไหนดีอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับว่าสไตล์อะไรที่มันน่าจะเหมาะหรือว่าจริงๆมันก็ควรจะเป็น tropical แบบนี้ไหมครับอาจารย์คิดว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะก็ถ้าเรารู้จักตัวเองนะเราก็เลือกที่เราชอบละนะครับเลือกที่เราชอบแล้วก็ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันก็ต้องมีบางอย่างที่ทำให้เราอยากอยู่บ้านทุกวันใช่ไหมครับเวลาเราออกแบบอาจารย์ก็ขอเพิ่มมุมมองแล้วกันนะอาจารย์คิดว่าเพิ่มมุมมองดีกว่านะว่าคำว่านิยมนี่มันจะยึดอยู่กับเวลาแต่ละช่วงมันจะมีความนิยมที่ต่างกันเมื่อมีนิยมหมายความว่ามันเกี่ยวกับเวลาแสดงว่าถ้าเราไม่มีนิยมมันก็มีโอกาสที่จะไม่เกี่ยวกับเวลาถูกไหมฮะด้วยลอจิกด้วยลอจิกครับและอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเวลาเนี่ยมันมีนัยยะของคำว่า timeless พอ timeless คือมันไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีมุมมองเพิ่มเข้าไปว่าถ้าเราไม่ได้นิยมไม่คิดถึงคำว่านิยมเราอาจจะสามารถอยู่กับบ้านของเราที่ข้ามเวลาหรือไร้เวลาได้ง่ายกว่าหน่อยก็แนะนำอย่างนั้นว่าถ้าเราไม่ได้คิดถึงว่าเราจะต้องไปเหมือนใครนะครับโดยที่คิดเป็นตัวเราถ้าคิดให้ลึกลงไปจริงๆตัวเราเนี่ยคือ tropical man อยู่ใน tropical climate เพราะฉะนั้นถ้าให้คิดลึกลงไปจริงๆถ้าเราสามารถอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีได้รูปอะไรก็ได้อันนั้นแน่นอนแต่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นได้จริงๆผ่านไป20 ปีเราก็จะอยู่โดยที่เราไม่ได้ปรับรูปของบ้านเราเพราะเราไม่ได้คิดรูปนั้นตั้งแต่แรกแต่เราคิดถึงลมถึงธรรมชาติอาจารย์ว่าตัวนั้นอาจจะแนะนำเพิ่มไปนะครับครับทีนี้ผมอยากถามอาจารย์ต่อเนื่องถึงบ้านหลังนี้ครับก็20 ปีแล้วครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่าอาจารย์จะต้องสร้างบ้านใหม่อีกสัก1 หลังซึ่งเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมากครับอาจารย์โควิดอะไรใดๆก็ทำแต่นะครับบ้านหลังใหม่ของอาจารย์ถ้าต้องสร้างมันจะยังมีความเป็นลักษณะนี้อยู่ไหมหรือว่ามันจะเปลี่ยนไปเลยเพราะอย่างผมเองผมยังรู้สึกว่าบ้านอาจารย์ยังดูแบบยังดูดียังมีความ timeless แล้วก็ยังเวิร์กมากๆอยู่เลยครับเปิดถามตรงนี้เลยก็ยากเหมือนกันครับถ้าเอาเป็นว่าถ้าจะสร้างบ้านให้คนอื่นแล้วกันนะ ในเวลานี้สมมติเทียบกับเมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปคงเป็นความรู้ของเราแล้วก็ประสบการณ์นะเราก็คงใช้ตรงนั้นให้มากขึ้นนะครับส่วนหลักการที่เราต้องคำนึงก็คงมีหลักการบางอย่างที่ยังใช้ได้อยู่เช่นภูมิอากาศภูมิประเทศพวกนี้หลักการบางอันอาจจะตามยุคสมัยก็มีเหมือนกันนะเทคโนโลยีบางอันมันก็เคลื่อนเปลี่ยนเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นเข้ามาด้วยเพราะนั้นมันก็มีบางอย่างที่ยังคงอยู่กับที่นะถ้าเราสร้างวันนี้แล้วก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วมันก็คงต้องมารวมกันอย่างสมดุลซึ่งถ้าตอบว่าถ้าออกแบบบ้านตอนนี้จะเป็นอย่าง
ก็ยังตอบได้ไม่ชัดแต่คิดว่ามี2หลักเนี่ยที่ต้องเอามาให้สมดุลกันณเวลานี้ซึ่งอาจจะไม่เหมือน20 ปีที่แล้วครับทีนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงในภาพกว้างขึ้นไปอีกครับจริงๆแล้วอาจารย์เองก็จะมีออกแบบบ้านพักอาศัยอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีอาคารที่เป็นลักษณะแบบ Public เลยใหญ่ๆเลยครับอย่างผมยกตัวอย่างเช่นอาคาร AUA สยามสเคปอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีอาคารในจุฬาด้วยใช่ไหมครับเวลาที่ต้องออกแบบอาคารที่มีคนเข้ามาใช้งานเยอะๆแน่นอนโจทย์มันจะแตกต่างกันไปครับแต่ว่าผมอาจจะให้อาจารย์ฝากเป็นไปถึงน้องๆแล้วกันครับที่เรียนด้านนี้อยู่ว่าแบบในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะสร้างสถาปัตยกรรมสเกลไหนก็ตามจะเป็นบ้านเล็กหรือเป็นอาคารใหญ่แล้วก็สถาปัตยกรรมที่ทุกวันนี้น้องๆควรจะต้องแบบทำออกมาแล้วมันจะต้องอยู่กับโลกเราไปอีกนานเนี่ยครับจริงๆเราควรจะคำนึงถึงเรื่องอะไรว่าแก๊ปได้ตอบไปแล้วเนาะว่าต้องอยู่ไปอีกนานนะแล้วเราก็ต้องคำนึงตรงนั้นจริงๆแต่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะฮะอาจารย์ประสบการณ์เยอะมากเขาจะเพราะว่าจริงๆอาชีพหลักก็เป็นอาจารย์นะเราก็พอมีโอกาสบ้างนิดหน่อยแล้วเราก็ทำนอกจากความรักแล้วเนี่ยมันก็กึ่งเป็นสิ่งที่เราก็หาความรู้ไปจากการทำก็คงฝากง่ายๆแหละนะก็คือสถาปัตยกรรมมันเป็นศิลปะของการก่อสร้างนะถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือสร้างขึ้นมานะแล้วก็ให้คนไปใช้แต่คำว่าคนไปใช้มันกว้างนะบางทีถ้าตึกพับลิกเนี่ยไม่ใช่เจ้าของตึกไม่ใช่คนเข้าไปอยู่ในนั้นแต่เป็นคนผ่านไปมาเขาก็ใช้เหมือนกันนะเขาใช้มองเห็นถ้าตึกนั้นทำให้เขารู้สึกดีสวยดีแล้วชอบหรือเดินข้างๆตึกหรืออยู่หลังตึกก็นี่ก็เป็นประโยชน์นะดังนั้นเวลาอาจารย์บางครั้งเราคิดตึกเนี่ยก็มียูเซอร์มาใช่ไหมสมมติตึกในจุฬาก็จะมีการใช้งานที่ซับซ้อนพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดว่าคนที่ใช้ในวันนี้ผ่านไปอีก10 ปีคนชุดที่เคยบอกเราว่าเอาอย่างนี้อย่างนี้นะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอาจจะย้ายไปเกษียณหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดบางอย่างที่ predict future ใน general ให้มันคงทนอยู่แล้วมีประโยชน์กับคนต่อไปคล้ายๆกับที่แก๊ปต่อไปตอนท้ายแหละว่ามันต้องอยู่ไปอีกน้อยกว่า10 20 30 ปีใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญกันว่ามิติของการใช้งานเนี่ยมันกว้างมากอาจารย์เคยจำไม่ได้แล้วว่าใครพูดแต่ก็ชอบมากก็บอกว่าถ้าสิ่งก่อสร้างหรือสถาปัตยกรรมนั้นมีความงามหรือมีสุนทรียภาพเนี่ยมันจะฟังก์ชัน forever ยกตัวอย่างสมมติพาเทนอนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังฟังก์ชันนะคนก็ยังไปดูถูกไหมแม้ว่ามันไม่ได้ฟังก์ชันไว้เคารพเทพเทน่าแล้วก็ตามแต่มันยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหมทุกคนก็ต้องไปดูประเด็นนี้อาจารย์ว่าสำคัญมากนะสถาปนิกซึ่งจริงๆจำว่ารู้ทุกคนอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ต้องช่วยกันจับมือกันแล้วก็พากันไปให้โลกมันดีขึ้นสถาปนิกมีหน้าที่ทำให้โลกมันดีขึ้นเราสร้างสิ่งทุกอย่างที่ไม่เป็นธรรมชาตินะเพราะธรรมชาติไม่ได้สร้างสถาปัตยกรรมใช่ไหมดังนั้นเราสร้างอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติขึ้นมาบนโลกนี้ที่ต้องอยู่กับธรรมชาติได้เพราะมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติงั้นสองสิ่งนี้เราจะสมดุลมันยังไงนั่นก็เป็นหน้าที่ของเราก็คงฝากกึ่งสั้นกึ่งยาวไว้แค่นี้ว่าคิดไปข้างหน้าและคิดถึงคนให้กว้างเพราะอย่างที่บอกเราไอ้ตึกมันสร้างขึ้นมามันหลบยากนะเพลงไม่เพราะเราไม่ฟังได้หนังสือไม่สนุกเราก็ไม่อ่านใช่ไหมภาพศิลปะไม่สวยเราไม่ดูได้แต่ตึกเราเดินบางทีมันผ่านทุกวันนะก็ต้องช่วยกันนะแล้วอาจารย์พบว่าสถาปนิกหรือเด็กรุ่นใหม่นี่มีทั้งกำลังกายและกำลังใจซึ่งอาจารย์มีศรัทธาในสิ่งนั้น
ครับ